โดยเฉพาะต้นข้าวที่พระสมุทรโคดมปลูกมันได้ส่งกลิ่นหอมเหมือนกับดอกจำปาทั้งยังอวบอิ่มไม่มีเปลือกสามารถจะนำมากินได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปหุงให้สุกทำให้พระสมุทรโคดมเนี่ยมีของกินและสามารถมีชีวิตอยู่รอดบนเกาะได้เขาได้จัดการแบ่งปันอาหารและผลไม้ให้กับเหล่าสัตว์น้อยใหญ่บนเกาะด้วยนะครับและไม่คิดจะทำร้ายพวกมันด้วยเหล่าสัตว์ทั้งหลายจึงเป็นมิตรกับพระสมุทรโคดมมากๆคอยอยู่เล่นเป็นเพื่อนเพื่อคลายเหงาไม่ให้พระสมุทรโคดมเนี่ยเป็นบ้าไปซะก่อนจนกระทั่งเวลาผ่านไปนานถึง1 ปีโชคชะตาก็บันดาลให้พระสมุทรโคดมได้พบกับเนื้อคู่ที่เกิดใหม่อีกครั้งในวันหนึ่งครับบนเขาไกรลาดนางสุวรรณมาลาและพี่ๆกินนารีได้พากันร้อยดอกไม้เป็นสัตว์ต่างๆแล้วเสกให้มันเคลื่อนไหวได้ก่อนจะขี่มันเป็นพาหนะมาเที่ยวเล่นยังโลกมนุษย์พวกนางได้พากันเหาะมาเที่ยวเล่นยังเกาะแก้ว